ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับออกซิเจนทำมาจากลิปสติกนะครับสวัสดีครับพบกับช่อง DIY สาระน่ารู้นะครับวันนี้จะมาลองทำเวนเจอรี่นะครับที่ว่าให้ออกซิเจนกับพวกตู้ปลานะครับเนี่ยนะครับก็จะเอาลิปสติกนะครับที่ว่าหมดแล้วนะครับจะเอามาดัดแปลงนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะทำแบบไหนดีนะครับโอเคนะครับ
เนี่ยนะครับก็เสร็จแล้วนะครับเวนจูรี่ออกซิเจนครับเนี่ยนะครับใช้ไฟ 12 โวลต์ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวดูดอากาศนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับออกซิเจนทำมาจากลิปสติกนะครับ